Sarah, and her father giving the bride away. Families and all the friends here, we pray in the name of Jesus Christ.ก็สาวนะครับซาร่านะครับซาร่าจะยอมรับพานุเป็นสามีของท่านหรือไม่ Do you take this man to be your husband? จะอยู่เคียงข้างซาร่าทั้งยามสุขยามทุกข์ยามสบายยามเจ็บป่วยยามดีใจยามเสียใจข้าพเจ้าจะรักและเข้าใจto honor him, to love him. Marriage ขณะที่ทำผูกเชือกเส้นเหล่านี้เข้าด้วยกัน ขอให้ระลึกอยู่เสมอว่าจะนุ่มใจกันและกันสนับสนุน